เสียงลมที่พัดผ่านบางครั้งเราคิดว่าโลกภายนอกเป็นตัวทำให้ใจเราไม่นิ่งทั้งเสียงคนเสียงงานเสียงปัญหาแต่แท้จริงแล้วเสียงเหล่านั้นเหมือนลมที่พัดผ่านยอดไม้ลมไม่ได้ตั้งใจมารบกวนต้นไม้แต่ต้นไม้ต่างหากที่ต้องเรียนรู้จะยืนอยู่โดยไม่หวั่นไหวใจคนก็เหมือนกันเราห้ามลมไม่ได้แต่เราฝึกให้รากของใจอย่างลึกได้เมื่อใดที่รากนี้แข็งแรงลมปัญหาจะพัดผ่านไม่ใช่พัดพาเราไปไหนความสงบไม่ได้เกิดจากการไม่มีเสียงแต่เกิดจากการฝึกใจให้รับฟังโดยไม่สั่นคลอน